อยากเป็นหนึ่งในพันของสเตจรถไฟอวกาศคว้าตั๋วกาชาดแบบจุกๆไปลุ้นรับเรนเจอร์โคลาโบง่ายๆเพียงแค่ทำตามนี้สวัสดีครับมาพบผมเป็นคนชาแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับเข้าสู่ช่วงกลางเดือนของโคลาโบไคจูหมายเลข8และกำลังนับถอยหลังโค้งสุดท้ายของสเตจรถไฟอวกาศด้วยนั่นเองนะครับผมหลายคนเป็นผู้เล่นใหม่ครับบางคนเป็นผู้เล่นเก่าเพิ่งกลับมาเล่นอาจจะยังไม่เคยเจอโหมดใหม่อันนี้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้เองเนาะก็ประมาณสัก 1-2 ปีเท่านั้นก็เลยอาจจะยังไม่รู้เทคนิคการเล่นนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะติดท็อปพันเพราะว่าของรางวัลมันหอมหวานนั่นเองนะครับผมอย่างผมก็อยู่อันดับ186ครับติดท็อปพันเป็นที่เรียบร้อยโดยคะแนนตอนนี้ก็อยู่ที่ 251,000 นะครับผมถึงจะติดอันดับนี้ได้นั่นเองนะครับผมและรางวัลที่เราตามหากันก็คือตั๋วกาชาแบบบึ้มคือลือครับผมยิ่งคุณอันดับสูงเท่าไหร่ของรางวัลยิ่งถูกใจคุณมากเท่านั้นเพราะว่ามันจะเยอะแบบสุดๆไปเลยนั่นเองเนาะเพราะว่าตั๋วกาชาหลัก50ใบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผมอันนี้แจกให้แบบฟรีๆเพื่อไปลุ้นคาฟก้าตัว must have ทำพรตันได้แบบสบายๆซึ่งก่อนจะไปเริ่มเล่นกันนะครับทุกคนควรจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังการต่อสู้ซึ่งเป็นพื้นฐานของโหมดรถไฟอวกาศนี้กันก่อนนั่นเองนะครับผมจะเห็นได้จากระดับง่ายก็มีพลังต่อสู้แค่ 5,000 ก็ผ่านได้ง่ายๆแล้วหรือถ้าเป็นแบบปกติหน่อยก็พลังต่อสู้ต้องเพิ่มมาเยอะหน่อยครับ 20,000 กันเลยทีเดียวและแบบยากนี่คือ 45,000 ครับซึ่งส่วนใหญ่เราก็มักจะเล่นแบบยากกันนั่นเองเนาะเพราะว่าคะแนนในโหมดอื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอันดับถึงติดท็อปพันกันได้นั่นเองนะครับผมเลยต้องเลือกแบบที่โหดหินที่สุดนะครับผมและจะเห็นได้ว่าทุกตัวละครที่ผมเอามาลงนี้นั้นเนี่ยมีพลังต่อสู้หลัก 6-7 หมื่นกันทั้งนั้นเลยนะครับหลักแล้วนะครับพลังต่อสู้นี้มาจากอะไรนะครับเรากดไปที่ทีมของฉันได้เลยนะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้ว่าจะต้องใส่ตัวอะไรเข้ามาตัวเกมเขามีโหมดพลังต่อสู้ให้เรียงลำดับมาเรียบร้อยแล้วจากมากไปน้อยนั่นเองนะครับผมตาม ID ของแต่ละคนเลยเนาะอย่างผมก็ตั้งแต่ยอครับก็เลยใส่ลงไปเรียงตามระดับไปเรื่อยๆ10ตัวละครนะครับผมก็ใส่จนครบเรียบร้อยของผมมีหน้าตาประมาณนี้นั่นเองโดยค่าพลังตัวละครแต่ละตัวนี้นั้นเนี่ยเกิดจากการที่เราปั้นมัน9ดาวแม็กซ์นะครับผมทำให้สเตตัสมันเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นกว่าร่างไฮเปอร์แม็กซ์จะใช้ร่างไฮเปอร์แม็กก็ได้เพียงแต่ว่าอาจจะทำให้พลังต่อสู้ลดน้อยลงกว่านี้ก็ได้นั่นเองนะครับและอีกหนึ่งข้อคือการใส่เกียร์ของเราครับถ้าใส่จัดเต็มได้ก็ใส่ไปเถอะครับผมเพราะว่าทุกค่าที่เราใส่เพิ่มเข้าไปในเรนเจอร์ของเรานั้นมันจะเอาไปตีความเป็นพลังต่อสู้ของโหมดนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีรวมนะครับสกิลโจมตีโดนแน่นอนอัปเกรดท่าหลบสกิลต้านสกิลทั้งหลายแหล่หรือแม้กระทั่งเจาะทักษะก็ตามแต่นั่นเองครับมีส่วนช่วยให้พลังต่อสู้สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแม้กระทั่งพรสวรรค์ของเรนเจอร์ในยุคสมัยใหม่นี้ก็ช่วยให้พลังการต่อสู้สูงมากยิ่งขึ้นตามลำดับขั้นด้วยนั่นเองเพราะว่ามันช่วยเพิ่มเซตัสเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจะมีอยู่2ค่าเซตัสนะครับที่ถึงแม้เราจะใส่เพิ่มเข้าไปเยอะขนาดไหนตัวเกมก็ไม่ได้นับเอามาคำนวณเป็นพลังต่อสู้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นหนึ่งเลยก็คือลดคูลดาวน์เรนเจอร์นั่นเองครับคุณจะใส่ไป2จุด1จุด3จุดเข้าไปก็ไม่ได้มีส่วนช่วยพลังต่อสู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมและอีกหนึ่งข้อคือลดแร่นะครับในโหมดนี้ไม่มีผลแต่อย่างใดเลยครับผมถ้าหากคุณอยากจะให้พลังโจมตีมันสูงเวอร์กว่านี้อาจจะต้องไม่ใส่เกียร์เซต PVP แบบที่ผมใส่อยู่นี้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นเซตเกียร์บ้านๆพื้นฐานเลยเน้นหลบเน้นต้านเยอะๆใส่พลังโจมตีกายเยอะๆพลังโจมตีเวทเยอะๆอะไรก็ว่าไปโดยที่ไม่ต้องสนใจลดคูลดาวน์และลดแร่นั่นเองนะครับผมมันจะทำให้พลังต่อสู้อาจจะเยอะมากกว่าที่ผมใส่อยู่นี้ก็เป็นได้นั่นเองแต่ว่าพลังการต่อสู้นี้ไม่ใช่ทั้งหมดของโหมดนี้นั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าทำให้มากได้ก็จะดีกว่านั่นเองมันสามารถที่จะพุ่งชนสิ่งต่างๆแล้วยังรอดอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับผมฉะนั้นแล้วเพื่อเป็นการไม่รอช้าไปลองเล่นสเตจเลยดีกว่านะครับขอเล่นด่านที่1กันก่อนนะครับเพื่อปูพื้นฐานเกี่ยวกับดาวกันหน่อยนะครับสำหรับดาวสีเหลืองในโหมดนี้นะครับผมก็จะให้คะแนนเราทั้งหมด5คะแนนด้วยกันต่อการเก็บ1ดวงนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นดาวสีรุ้งเราจะได้ทั้งหมด10คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับและแต่ละดาวเนี่ยก็จะให้หลอดฟีเวอร์ซ้ายบนไม่เท่ากันด้วยนั่นเองครับผมซึ่งถ้าเป็นดาวสีเหลืองสุ่มให้ฟีเวอร์เราเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมด 5% เท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นดาวสีรุ้งทุกดาวจะได้ 10% นั่นเองนะครับผมนะและเมื่อหลอดฟีเวอร์ของเราเต็มเรียบร้อยเนี่ยมันจะแปลผันให้ทุกตัวที่เราเจอเป็นศัตรูหรือว่าเป็นพื้นบัฟต่างๆเลยนะกลายเป็นดาวรุ้งเพื่อ
เก็บคะแนนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมทุกคนก็เลยหวังจะให้ทำฟีเวอร์ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผมและเราก็วิ่งเก็บรับไปเรื่อยๆซึ่งจะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าดาวสีเหลืองบางดวงเนี่ยมันไม่มีทางด้านของ drop fever ไฟมาให้เราเหมือนกับบางดวงนั่นเองครับผมเป็นการสุ่มล้วนๆเลยนั่นเองนะครับก็รอบแรกผมได้ 2,340 เท่านั้นเองจะเห็นได้ว่าฟีเวอร์รอบ2ไม่ติดด้วยซ้ำไปก็จะเห็นได้ว่ารอบนี้ดวงเราค่อนข้างห่วยมากๆนะครับผมได้คะแนนอยู่เพียงแค่ 19,000 กว่ายังไม่ถึง 20,000 เลยด้วยซ้ำไปซึ่งก็ไม่ต้องกังวลกันไปครับการวิ่งรอบแรกเป็นการสังเกตเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมเพื่อให้เรารู้ว่าตรงไหนเนี่ยควรจะเข้าฟีเวอร์ดีบ้างนะครับผมเพราะว่าถ้าศัตรูเยอะแปลว่าดาวรุ่งที่เราเก็บได้มันก็จะมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณถูกไหมครับผมนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำกับการวิ่งครั้งแรกๆนั่นเองเนาะคอยจำคอยสังเกตไปเรื่อยๆนะครับและเราจะเริ่มบอกได้ว่าจุดไหนที่เราควรจะเข้าฟีเวอร์และมันสามารถทำได้จริงนั่นเองโดยรถไฟตั้งแต่ด่าน1ด่าน2ด่าน3ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงด่าน9เนี่ยผมบอกทุกคนไว้เลยนะครับว่าสามารถเข้าฟีเวอร์ได้ทั้งหมด2ครั้งด้วยกันในช่วงต้นและก็ในช่วงท้ายนั่นเองนะครับแล้วแต่ละคนจะเล่นเลยนะถ้าใครเล่นได้แค่ฟีเวอร์1รอบรีทิ้งได้เลยนะครับเล่นใหม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าคนอื่นเขาสามารถที่จะเข้า2รอบได้แต่ว่าถ้าเข้าได้รอบเดียวก็ไม่ควรที่จะรอรับคะแนนนะครับเพราะว่ามันจะไม่สามารถสู้กับคนที่เข้าฟีเวอร์2รอบได้นะเพราะว่าเขาเก็บดาวรุ้งได้มากกว่าเรานั่นเองเนาะยกเว้นเพียงแค่ด่านเดียวครับนั่นคือด่านสุดท้ายด่าน10นะครับตัวเกมจงใจทำมาให้เข้าฟีเวอร์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วอุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะเนาะดาวก็ดรอปค่อนข้างที่จะน้อยคะแนนมากๆนะครับสุดท้ายเมื่อเทียบคะแนนอันดับแล้วนะก็จะเห็นได้ว่าสูงสุดได้เพียงแค่ 18,000 เท่านั้นเนาะเมื่อเทียบกับด่านอื่นๆเนี่ยเอาด่าน9ก่อนหน้านี้ก็ได้ย่างเหมือนกันแต่ว่าเขาทำได้ถึง 25,000 กันเลยทีเดียวเนาะจะเห็นได้ชัดนะครับว่าด่าน10นี้เป็นด่านที่ไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่นเท่าไหร่เอาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไปทำคะแนนด่าน 1-9 จะง่ายมากกว่านั่นเองและสำหรับบางคนเนี่ยที่เล่นจนตั๋วรถไฟหมดเกลี้ยงแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะดูโฆษณาแล้วก็รับตั๋วรถไฟเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับวันละ3ครั้งเท่านั้นนะครับผม3ครั้งนี้คือ1ครั้งคือ5ตั๋วนะครับผมเล่นได้1รอบนั่นเองเนาะถ้าครบ3ครั้งเมื่อไหร่ก็15ตั๋วก็หมดเรียบร้อยต้องรอวันถัดไปหรือว่ารอคูลดาวน์มันนับเวลาจนกระทั่งได้ครบ5ตั๋วถึงเข้ามาเล่นใหม่ได้นั่นเองและนี่คือหน้าตาหลังดูโฆษณาเสร็จเรียบร้อยมันจะเด้งออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็รับไป5ตั๋วเนาะแต่ว่าเราไม่สามารถดูโฆษณารวดเดียวแล้วรับ15ตั๋วได้นะครับต้องทีละ1รอบนั่นเองนะครับผมคราวนี้เรามาลองเล่นแบบจริงๆจังๆเพื่อสังเกตกันดีกว่ายกตัวอย่างเป็นด่าน2ละกันนะเพราะว่าด่านนี้น่าจะเป็นตัวทำคะแนนของใครหลายๆคนครับเพราะว่าคะแนนค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองเนาะมาลองดูกันดีกว่าว่าจุดไหนควรจะเข้าฟีเวอร์กันบ้างนั่นเองนะครับไปเก็บกันแบบรัวๆกันไปโอ้โหด่านนี้พื้นบัฟเยอะด้วยแปลว่าทุกพื้นบัฟหรือทุกตัวศัตรูมันจะกลายเป็นดาวรุ้งให้เราเก็บนั่นเองนะครับผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคะแนนด่านนี้ถึงสูงที่สุดในรอบนี้นั่นเองนะครับผมพื้นเขียวแล้วนะครับและยังไงต่อดีจังหวะนี้วิ่งมาจนถึงมีพื้นฟ้าด้วยไหมก็มีเหมือนกันครับผมและจุดนี้ท่าทางเหมือนจะสามารถเข้าฟีเวอร์ได้อยู่จำเอาไว้ก่อนในใจและการโน้ตแต่งเรายังไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าดาวสีเหลืองไม่ดรอปฟีเวอร์ให้เราเพียงพอจนกระทั่งถึงจุดที่เราอยากให้มันเข้าก็ไม่สามารถเข้าได้เองครับอาจจะต้องรีใหม่แต่รอบแรกนี้เรามาสำรวจกันก่อนนั่นเองนะครับผมก็ลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วดูกันต่อไปนะครับว่ามีจุดไหนจะเข้าฟีเวอร์ได้ดีอีกบ้างนั่นเองเนาะจุดนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าศัตรูเริ่มเยอะกลวยก็มีแล้วก็มีพื้นบัฟด้วยนั่นเองแล้วก็มาถึงจุดนี้ก็จะได้เยอะมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็กดพอสเรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับเพื่อดูคะแนนก่อนถึงเข้าเส้นชัยนะครับเราจะได้สามารถเก็บตั๋วและยังไม่ทำเป็นคะแนนได้นั่นเองครับอย่างเรารอบนี้ 3,330 แต้มนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างน้อยครับมันควรจะได้ถึงเกือบ 5,000 เลยทีเดียวครับสำหรับด่านนี้นั่นเองเนาะ 4,000 ปลายๆเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นแล้วเราขออนุญาตรีเซ็ตนะครับผมถือว่ารอบแรกมาสำรวจละกันเนาะตัวที่ได้เราก็จะคืนกลับมาเองครับจากนั้นมาเล่นอีกสัก1รอบละกันนะครับรอบนี้เราตั้งใจทำคะแนนเลยเพราะเมื่อกี้นี้เรารู้แล้วนะครับว่าจุดฟีเวอร์จุดแรกก็คือควรจะต้องเป็นจุดที่พื้นบัฟฟ้าพอดีนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าดาวเราไม่เอื้ออำนวยครับดวงไม่ดีมันไม่ค่อยดรอปไฟตามทางแบบนี้เรื่อยๆเองแต่ว่าถ้ามันดรอปรัวๆอย่างนี้เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าตามแผนของเราได้นั่นเองครับมาลองดูดีกว่ารอบนี้มันจะตรงเป๊ะตามที่เราคิดหรือเปล่านั่นเองนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ต้องรีใหม่ไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นแล้วจะสู้คะแนนคนอื่นไม่ได้เองโอ้โหรอบนี้ประมาณ 90% แต่ว่าไม่ได้ครับผมนะยังไม่ติดตามที่เราคิดเริ่มกันใหม่อีก1รอบนะครับผมรอบถัดมาไหนดูซิจะเป็น
ความฝันได้หรือเปล่านะครับผมที่เราจะเข้าจุดที่เราต้องการได้นะมันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหมในคลิปนี้นะครับแต่ว่าเรามีคลิปที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่แบบเราเข้าได้เป๊ะๆนั่นเองนะครับจะได้เห็นว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่ามาลองดูกันหน่อยว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้ในตำแหน่งที่พื้นฟ้ามันแตกต่างกันแต่ละครั้งนะครับนี่95นะครับผมไม่งั้นแล้วมันควรจะ100ไปแล้วล่ะโอ้โหเสียดายมากซึ่งถ้าใครเล่นแล้วดวงดีแล้วก็เล่นเป๊ะจัดๆเนี่ยนะจะเห็นผลลัพธ์ที่เหมือนเล่นในตานี้นี่ครับจะสังเกตเห็นได้ว่าทีมที่เขาใช้เนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่มีพลังต่อสู้สูงมากแต่อย่างใดแต่เขาสามารถที่จะเล่นและคว้าอันดับท็อป 1,000 ได้อยู่นั่นเองเนาะใช่แล้วอยู่ที่สกิลเพลย์และฝีมือด้วยนะครับแล้วก็ดวงเป็นหลักเหมือนกันเนาะว่าไอ้ดาวเหลืองเนี่ยมันจะดรอปฟีเวอร์ตามที่เราคิดหรือเปล่านั่นเองนะครับผมและตอนนี้มาถึงพื้นสีเขียวแล้วนะครับหลอดฟีเวอร์65-75%ไปแล้ว85-90แล้วครับแบบนี้มีลุ้น100พอดีเป๊ะครับตรงพื้นฟ้าเริ่มฟีเวอร์ทีแล้วก็เป็นดาวลุ้งรัวเก็บไปถึง 2,300 ก่อนฟีเวอร์หมดนั่นเองครับผมแล้วก็วิ่งต่อไปพยายามเก็บดาวให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าหลอดฟีเวอร์เรารู้สึกว่าเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับจังหวะมันไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีข้ามบางดาวก็ได้เช่นเดียวกันเพื่อไปรับดาวลุ้งช่วงโค้งสุดท้ายจะดีมากกว่าเองเนาะเหมือนจังหวะนี้เนี่ยเขาก็เลี่ยงเก็บบางดาวทิ้งออกไปแล้วก็มารับจังหวะนี้นะครับผมเพื่อให้ตอนสุดท้ายมันจะมีจังหวะที่ศัตรูกองลงกันแบบนี้แล้วรับเก็บให้หมดนะครับเพื่อให้เราได้คะแนนถึง 4,800 พอยต์นะครับคว้าไป 30,000 กว่าแต้มนะครับผมโอ้โหเกือบท็อปเลยนั่นเองโดยคะแนนสูงสุดที่ด่านนี้อยู่ที่ 32,875 นะครับใครไหวก็ตามสะดวกเลยนะผมอยากแก้เท่าไหร่แก้ได้ไม่อั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าตั๋วมันไม่มีเสียถ้าเรากดพอแล้วก็รีออกมาหน้าล็อบบี้และเล่นใหม่ทันนะครับและถ้าหากคุณเล่นโหมดรถไฟอากาศนี้มากพอมีประสบการณ์สูงนะคุณจะต้องมีการจดเอาไว้ด้วยนะครับว่าด่านหนึ่งนี้ต้องเข้าฟีเวอร์ตรงนี้ถึงจะดีนะครับแล้วก็จุดที่2ต้องเข้าฟีเวอร์ตรงนี้ถึงจะพอดีเป๊ะเพื่อให้คะแนนสูงอะไรแบบนี้เป็นต้นนั่นเองเนาะและนี่ก็คือโน้ตตัวอย่างนะครับผมก็ขอมาแจกหน่อยแล้วกันแต่ว่าโน้ตนี้ใช้สำหรับโคลาโบนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นโคลาโบไคจูหมายเลข8นะเพราะว่าเปลี่ยนเดือนนะครับเศษรถไฟมาใหม่เขาก็ปรับเปลี่ยนด่านใหม่แรนดอมกันไปนะครับผมมันไม่ได้เป๊ะเหมือนกับที่โพยนี้บอกเสมอไปนั่นเองครับคุณต้องไปลองสังเกตแล้วก็จดโพยเอาไว้ดูกันเอาในแต่ละรอบนั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามาเฉลยให้ในรอบนี้ละกันเนาะสำหรับแค่บางด่านนะบางด่านที่ไม่มีอยู่ในโพยนี้ก็ไปลองดูเองละกันนะเพราะว่าหลักๆโพยนี้ใครๆก็ทำได้นะขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียรของแต่ละผู้เล่นแล้วก็การสังเกตของแต่ละคนเท่านั้นนั่นเองนะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการวิ่งนั่นเองนะครับแล้วก็คว้ารางวัลมาตามระดับที่เราต้องการกันได้เนาะส่วน EXP นี่ใครที่กังวลว่ามันจะต้องรับหรือเปล่าบางคนเล่นป้ายเหลืองนี้ไม่ต้องรับก็ได้นะครับผมมันอยู่ในกล่องของขวัญตอนแจกมาเนาะรับแต่ตั๋วแล้วตรงนี้ก็รอมาหมดอายุไปก็ได้นั่นเองครับเลเวลก็จะไม่ขึ้นยังคงอยู่ป้ายเหลืองต่อไปได้นั่นเองนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะหน้าใหม่หรือหน้าเก่าหรือคนที่ยังไม่รู้เทคนิคนั่นเองนะครับผมและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครนอยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย